competency based education นะครับหรือการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นเรื่องของสมรรถนะเนี่ยเป็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหมุดหมายใหม่ของการจัดการศึกษาของไทยในยุคปัจจุบันซึ่งมันก็จริงๆมันก็เป็นกระแสที่เข้ามาพร้อมๆกับศตวรรษที่21นั้นคำถามคือจริงๆแล้วเนี่ยตัว competency based เนี่ยนะครับไม่ใช่ competency การสอนแบบที่เน้น competency เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวใหม่อะไรแต่ว่าเป็นแนวคิดที่ถูกนำเสนอไว้เมื่อเกือบ40 ปีที่แล้วนะครับเพื่อที่จะสะท้อนภาพของการจัดการศึกษาว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการศึกษาเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวของการหลอมรวมระหว่างความรู้ทักษะและก็เจตคติแล้วก็ตัวหลอมรวมเนี่ยนำไปสู่ตัวที่ไม่ใช่แค่จำความรู้อธิบายความรู้ได้วิเคราะห์สิ่งต่างๆได้อย่างเดียวแต่ว่าหมายถึงเรื่องของการนำไปสู่การใช้งานความรู้นั้นได้จริงนี้เวลาเราพูดถึงความสามารถในการนำความรู้ไปใช้มันก็จะมองไปที่เรื่องของความชำนาญความเชี่ยวชาญนะครับทีนี้การสอนนั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราสอนเด็กปัจจุบันนี้เรามองไปที่การที่เด็กจะต้องสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ได้ในมิติต่างๆที่ไม่ใช่แค่เฉพาะจากสิ่งที่เขาถูกอธิบายหรือประสบการณ์ที่เขาได้จากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนเราต้องการให้มั่นใจว่าความรู้ที่เด็กได้รับเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้จริงในสถานการณ์ที่นอกเหนือจากสิ่งที่เขาเคยประสบมาเขาสามารถที่จะเลือกใช้ความรู้ประยุกต์ใช้ความรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงความรู้ได้นี่คือคำว่าฐานเป้าหมายจริงๆของคำว่าสมรรถนะนะครับดังนั้นถ้าด้วยกระบวนการแบบนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นโจทย์ใหม่ที่ต้องมานั่งทบทวนว่ากระบวนการสอนปกติกระบวนการสอนในห้องเรียนที่ผ่านตำราผ่านการอธิบายผ่านการทดลองทำแบบฝึกหัดเนี่ยมันจะไม่นำไปสู่การที่จะทำให้เด็กสามารถที่จะแอพพลายสามารถที่จะประยุกต์สามารถที่จะเอาความรู้จากหลายๆประเด็นหลายๆความรู้ในห้องเรียนหรือในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนห้องเรียนไปสู่การใช้งานจริงนั้นคำถามมันก็เลยกลายเป็นกระบวนการที่ต้องออกแบบใหม่นะครับการสอนของเด็กที่จะต้องให้กล้าที่จะเผชิญกับสถานการณ์นะเดิมเนี่ยเราสอนความรู้ก่อนแล้วเราก็ไปให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้เด็กลองฝึกให้เด็กลองปฏิบัติจากทฤษฎีที่ครูให้ไว้แต่อันนี้ไม่ครับตัวที่มันเป็น competency หมายถึงตัวความชำนาญตัวความเชี่ยวชาญตัวความมั่นใจอันนี้คือตัวที่มันต้องมีในตัวเด็กซึ่งจะบอกว่าเด็กมี competency แล้วมีสมรรถนะแล้วดังนั้นเราในห้องเรียนก็เลยต้องปรับโดยการหยิบเอาตัวสถานการณ์มาเป็นตัวตั้งแล้วให้เด็กวิเคราะห์อธิบายปรากฏการณ์ก่อนที่จะไปอธิบายความรู้แต่อธิบายปรากฏการณ์ได้จึงนำไปสู่กระบวนการของการเลือกหาความรู้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโจทย์ซึ่งมันวิ่งมานานแล้วเหมือนกันก็คือคำว่า active learning หรือ child center ที่ให้เด็กค้นคว้าให้เด็กหาความรู้เด็กก็จะไปเลือกเอาความรู้ที่เขาคิดว่าเหมาะที่จะเอาไปแก้ไขกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาเผชิญอยู่ที่ครูจำลองขึ้นมาในห้องเรียนอันนี้คือภาพของ competency ดังนั้นถามว่า competency based education หรือ CBE เนี่ยมันแตกต่างจากการสอนแบบปกติไหมคำตอบคือมันแตกต่างกันแล้วมันก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่วิ่งมาจากคำว่า active learning active learning อาจจะเป็นโจทย์เป็นตัวการประยุกต์ใช้ความรู้ที่เอาไปสู่การออกแบบชิ้นงานในสถานการณ์เดียวกันแต่วันนี้เนี่ยเรามองไปที่ตัวความเชี่ยวชาญความชำนาญความมั่นใจประสิทธิภาพของการทำงานของเด็กจริงๆที่เวลาเด็กไปเจอสถานการณ์ซึ่งไม่ใช่สถานการณ์ที่เด็กเจอแล้วในห้องนะครับดังนั้นการทดสอบเด็กคือการทดสอบกับสถานการณ์ใหม่ที่เด็กไม่เคยเจอที่ครูเคยทดลองนี่คือความท้าทายของการจัดเรียนการสอนแสดงว่าวันนี้เนี่ยโจทย์ถ้าถามว่าจะขยับยังไงนะครับในขั้นต้นผมก็จะบอกว่าเราต้องขยับจากการเลือกเอาสถานการณ์มาแล้วก็เปิดพื้นที่ให้เด็กในการที่เขาจะไปเลือกความรู้มาเพื่อใช้ในการเป็นแนวทางในการออกแบบกระบวนการของการแก้ไขปัญหาการลงมือทำการพัฒนาชิ้นงานจากโจทย์นั้นนี่คือตัวสำคัญมากๆสำหรับ competency based ซึ่งหนังสือตำราความรู้ต่างๆมันเป็นพื้นที่สำหรับเด็กในการที่ทำให้เขาได้ลงมือทำนะครับไม่ใช่เป็นกรอบแรกนะครับเป็นกรอบที่2ละเพื่อที่จะให้เด็กเห็นอธิบายปรากฏการณ์อธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก่อนนี่คือโจทย์ของการจัดการศึกษาที่เป็นความต้องการใหม่ถ้าเราได้ตัวประเด็นพวกนี้มานะครับมันก็จะนำไปสู่ความมั่นใจว่าเด็กจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอธิบายหรือการออกแบบการจัดการการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วที่เรียกว่าอะไรนะสังคมแห่งยุคพลิกผันได้ชัดเจนขึ้น
ครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่อยากจะฝากทุกท่านไว้เพื่อที่จะลองย้อนกลับว่าวันนี้เนี่ยเราสอนแบบไหนนะเป็น passive ที่สอนเนื้อหาอธิบายเนื้อหาและให้เด็กทำแบบฝึกหัดหรือทดลองทำในสิ่งที่เขาตามเงื่อนไขที่ครูทำหรือให้เด็กได้เรียนรู้เองและแต่ว่าไปตีกรอบในกระบวนการของการประเมินในแบบที่แค่การอะไรนะอาจจะประยุกต์ใช้ได้ในสถานการณ์ที่ครูออกมาแต่ว่าเรียนรู้จากเนื้อหาค้นหาจากเนื้อหาตามสถานการณ์ที่ครูบอกหมายถึงว่าตัว active เบื้องต้นเนี่ยที่เราขยับมาคือตัว active ที่หมายถึงครูบอกว่าเอาความรู้นี้นะแล้วมาลองใช้นี่ครับแต่พอ competency based เนี่ยครูตั้งสถานการณ์ครูตั้งเงื่อนไขครูตั้งเหตุการณ์และให้เด็กลองลงมือแก้เพื่อที่จะนำเด็กไปสู่การสร้างความเชี่ยวชาญความชำนาญความมั่นใจในตัวเด็กในการที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับขอบคุณมากครับสลามอะลัยกุมวะเราะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์